สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำเค้กผลไม้หรือฟรุตเค้กค่ะฟรุตเค้กสูตรนี้เป็นสูตรเนื้อเค้กสปันค่ะทำง่ายๆไม่ยุ่งยากนะคะเนื้อเค้กนุ่มมากๆรสชาติหวานกำลังดีเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนอื่นเราก็มาเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจากเตาอบที่อุณหภูมิ160องศาก็จะเปิดเตาวอร์มไฟไว้ที่170องศาเพื่อป้องกันไฟลดลงจากการที่เราเปิดปิดเตาค่ะต่อไปเราก็มาตีส่วนผสมกันเลยค่ะใส่น้ำตาลทรายเกลือไข่ไก่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน4ฟองค่ะเลือกใช้เป็นไข่สดใหม่นะคะเค้กจะได้ไม่คาวค่ะจากนั้นใส่แป้งลงไปค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูลงไปในโถส่วนผสมค่ะจากนั้นป้าย SP ไปที่หัวตะกร้อแล้วก็ใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันคนให้เข้ากันจนกระทั่งไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะจากนั้นก็นำไปเข้าเครื่องตีค่ะเปิดสปีดความเร็วไล่จากระดับความเร็วต่ำไปจนถึงความเร็วสูงตีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะข้นมีสีครีมอ่อนหรือสีขาวจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 5-6 นาทีค่ะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละท่านด้วยนะคะได้ส่วนผสมประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปค่ะให้เราเปิดสปีดความเร็วต่ำจากนั้นทยอยใส่นมสดลงไปทยอยใส่นมสดเทลงไปเป็นสายจนกระทั่งนมหมดค่ะใส่นมหมดแล้วก็ใส่กลิ่นส้มค่ะหรือเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นกลิ่นวานิลาก็สามารถเปลี่ยนได้ค่ะเสร็จแล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีก1 นาทีค่ะจากนั้นก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะสามารถใช้เป็นน้ำมันพืชน้ำมันคาโนล่าน้ำมันรำข้าวหรือน้ำมันมะพร้าวก็ได้ค่ะหรือถ้าใครอยากจะเปลี่ยนเป็นเนยก็สามารถใช้ได้ค่ะใช้เป็นเนยสดละลายอุณหภูมิห้องค่ะจากนั้นตีต่อให้เข้ากันเป็นเวลา1 นาทีจนกระทั่งส่วนผสมเนียนค่ะตีส่วนผสมเสร็จแล้วต่อไปเราไปเตรียมพิมพ์ค่ะนำมะละกอแช่อิ่มไปใส่ในถ้วยค่ะหรือจะใส่ผลไม้อย่างอื่นก็ได้ค่ะจะใช้เป็นถ้วยขันข้าวขนาด10 เซนค่ะใส่ผลไม้รวมลงไปตามจำนวนที่ต้องการค่ะจากนั้นตักส่วนผสมใส่ลงไปค่ะแจ็คใช้สกู๊ปไอติมตักนะคะขนาด5 เซนตักใส่ถ้วยลงไปนะคะ5 สกู๊ปค่ะก็จะได้ทั้งหมด5 ถ้วยพอดีค่ะเสร็จแล้วก็นำไปใส่ถาดรวมกันไว้ค่ะเคาะเบาๆก่อนนำเข้าอบด้วยนะคะอบที่อุณหภูมิ160องศาใช้ไฟบนล่างจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะไม่เปิดพัดลมนะคะจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 19-20 นาทีค่ะระยะเวลาอาจจะไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับเตาของแต่ละท่านที่ใช้ด้วยนะคะเสร็จแล้วก็ยกออกจากเตาเคาะเบาๆให้เค้กเซ็ตตัวแล้วก็พักเขาไว้ให้เย็นค่ะพอเค้กเย็นแล้วนะคะเราก็จะนำออกจากพิมพ์ค่ะวิธีการก็ไม่ยากนะคะกดเบาๆรอบๆพิมพ์ค่ะเพื่อให้เค้กหลุดล่อนจากนั้นก็คว่ำลงยกพิมพ์ออกได้ง่ายๆเลยค่ะเค้กผลไม้รวมหรือฟรุตเค้กสูตรนี้เนื้อนุ่มหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะรสชาติหวานน้อยนะคะถ้าใครชอบเค้กผลไม้รวมก็ลองทำสูตรนี้ดูค่ะสำหรับใครที่ทำขายก็นำไปใส่กล่องไซส์ M ได้พอดีค่ะใส่กล่องปิดฝาให้สนิทอย่าให้มีอากาศเข้าเค้กก็จะนุ่มหอมอร่อยเหมือนเดิมค่ะสามารถอยู่นอกตู้เย็นได้ 2-3 วันค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ดูจากที่ไหนกันบ้างคะแวะมาพูดคุยทักทายในคอมเมนต์ได้ค่ะหรือกดส่งหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แจ็คด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ